ถ้าพูดชื่อ AKB48 ขึ้นมาเราคงจะต้องนึกถึงเธอคนนี้มาเอดะอาซึโกะผู้หญิงที่ไม่มีอะไรพิเศษมากมายทั้งรูปร่าง หน้าตา ความสามารถในการร้องการเต้นทุกอย่างล้วนแล้วก็เหมือนผู้หญิงธรรมดาทุกคนทั่วไปแต่ความธรรมดาของเธอนี่แหละที่ทำให้เธอนั้นพิเศษกว่าคนอื่นการที่เธอได้เป็นเซนเตอร์ในเกือบทุกเพลงของ AKB48 ทำให้เธอได้รับฉายาว่าเซนเตอร์ตลอดกาลเธอเป็นคนที่ไม่ใช่มีแค่ความพยายามแต่เธอยังคงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดทำให้เธอนั้นได้รับเสียงคำชื่นชมและประสบความสำเร็จและในคลิปนี้เราจะมาเปิดแฟ้มประวัติของเมมเบอร์ AKB48 ที่ยิ่งใหญ่คนนี้มาเอดะอาซึโกะเด็กผู้หญิงจากชิบะผู้มาจากครอบครัวธรรมดามาเอดะอาซึโกะเธอเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดจาเท่าไหร่ขี้อายไม่ค่อยร่าเริงและไม่ชอบอยู่ต่อหน้าผู้คนมากๆคนภายนอกมักมองเห็นเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่มืดมนแต่แล้ววันหนึ่งที่เธอออกไปซื้อของกับแม่เธอได้เห็นโปสเตอร์ที่ประกาศรับสมัครไอดอลสำหรับอัดจังแล้วใจจริงเธอไม่คิดอยากจะเป็นไอดอลเลยแต่คำจากโปสเตอร์นั้นที่บอกว่าผมอยากเจอคุณจริงๆข้อความของอากิโมโตะยาสุชิมันเข้าไปกระแทกใจของเธอในเวลานั้นมันทำให้เธอเอ่ยปากบอกกับแม่ว่าเธอต้องการจะไปออดิชั่น AKB48 ซึ่งอัดจังก็ได้ผ่านการออดิชั่นและได้เป็นหนึ่งใน24เมมเบอร์ของ AKB48 โดยเป็นเมมเบอร์ในทีม A ยุคแรกเริ่มหรือ Original Team A นั่นเองและในวันที่เธียเตอร์ของ AKB48 ได้เปิดอย่างเป็นทางการอัดจังก็ได้เป็นเมมเบอร์ที่ได้ขึ้นแสดงในวันนั้นซึ่งในการแสดงถ้าไม่นำนักข่าวและทีมงานคนดูจริงๆมีเพียงแค่7คนเท่านั้นคงเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆที่คนแสดงนั้นมีมากกว่าคนชมแถมในวันนั้นพวกเธอยังเตรียมช่วงอังกอร์ไว้ด้วยแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงของผู้ชมที่ร้องขออังกอร์เลยในระยะเวลาช่วงแรกของ AKB48 นั้นลำบากจนถึงต้องทำบัตรฟรีมาแจกผู้คนเพื่อให้เข้ามาชมการแสดงโดยที่อัดจังและเพื่อนๆต้องออกมาแจกบัตรให้ผู้คนที่เดินไปมาตามถนนด้วยความยากลำบากและความสิ้นหวังในเวลานั้นทำให้เมมเบอร์ส่วนมากที่ล้วนยังเป็นเด็กต้องร้องไห้ออกมาจนหลายคนในตอนนั้นรู้สึกอยากออกจากวงรวมถึงอัดจังด้วยทำให้อากิโมโตะยาสุชิต้องเข้ามาพูดปลุกใจพวกเธอแล้วในที่สุดความพยายามของพวกเธอรวมถึงกระแสปากต่อปากก็ทำให้ AKB48 เริ่มเป็นวงที่มีคนสนใจมากยิ่งขึ้นจนในที่สุดพวกเธอก็ได้ออกซิงเกิลแรกต่อมาเมื่อ AKB48 มีรุ่น 2 เพิ่มขึ้นมาทำให้มีจำนวนเมมเบอร์มากจนผู้ชมไม่สามารถจำว่าใครเป็นใครได้ทำให้มีการเลือกเซนเตอร์ขึ้นซึ่งคนที่ถูกเลือกก็คืออัดจังนั่นเองแต่ว่าตัวอัดจังเองนั้นเธอก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะเห็นว่ามีคนอื่นอีกตั้งหลายคนที่ทั้งร้องและเต้นเก่งกว่าเธออย่างไรก็ตามในเดือนตุลาคมปี 2006 AKB48 ก็ออกเมเจอร์ซิงเกิลแรกอย่างเป็นทางการในเพลงไอตากาตาซึ่งเซนเตอร์ของเพลงนี้ก็คืออัดจังนั่นเองโดยที่เพลงไอตากาตาก็ได้ไปในอันดับที่ 12 ของ Oricon Chartและในเดือนพฤศจิกายน AKB48 ได้ก้าวออกจากเธียเตอร์พวกเธอได้แสดงคอนเสิร์ตครั้งแรกในชื่อไอตากาตาฮาชิระวะไนเซะต่อมาในปี 2007 อัดจังได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกในเรื่อง How to Become Myself หรือมีชื่อญี่ปุ่นว่าอาชิตะโนะวาตาชิโนะสุคุริคาตะโดยรับบทเป็นฮานาดะฮินาโกะเด็กผู้หญิงที่ป๊อปปูล่าในหมู่เพื่อนๆแต่แล้ววันหนึ่งที่ความเห็นของเธอไม่ลงรอยกับเพื่อนๆจนทำให้เธอนั้นต้องอยู่คนเดียวต่อมาในเดือนกรกฎาคมอัดจังได้เซ็นสัญญากับบริษัทเอเจนซี่โอตะโปรดักชั่นซึ่งก็มีทั้งโอชิมะยุโกะและโอโนะเอรินะที่ได้เซ็นสัญญาเหมือนกัน
และในเดือนตุลาคมอาจังก็ได้ขึ้นปกนิตยสาร Big Comic Spirit ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในการขึ้นปกเดี่ยวของอาจังต่อมาในปี 2008 อาจังได้รับบทนำในเรื่องชิโอริโตะชิมิโกโนะไคกิจิเกนโบะโดยที่อาจังรับบทเป็นชิมิโกะเด็กผู้หญิงที่เป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ประหลาดต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองตลอดซิงเกิลที่ 1-9 อาจังเป็นเซนเตอร์มาทั้งหมด 8 ครั้งโดยซิงเกิลที่เธอไม่ได้เป็นเซนเตอร์ก็คือซิงเกิลที่ 3 เคเบสึชิเตอิตะไอโจะโดยที่ซิงเกิลนี้ทาคาชิมินามิเป็นเซนเตอร์พอมาในซิงเกิลที่ 10 นี้อาจังก็ได้เสียตำแหน่งเซนเตอร์อีกครั้งให้เด็กประถมที่ชื่อมัตสึอิจูรินะที่เพิ่งออดิชั่นเข้ามาในวงน้องของ AKB48 อย่าง SKE48 มันแสดงให้เห็นว่าอาจังนั้นก็ไม่ได้จะได้เป็นเซนเตอร์เสมอไปความกดดันในช่วงนั้นของอาจังทำให้อากิโมโตะยาสุชิต้องถามเธอว่าเธอนั้นยังไหวอยู่หรือเปล่ากับตำแหน่งเซนเตอร์ซึ่งอาจังก็ตอบว่าเธอนั้นยังคงไหวและจะพยายามต่อไปต่อมาเมื่อชื่อของอาจังเริ่มที่จะโด่งดังมากขึ้นภาพของเธอปรากฏขึ้นแทบทุกที่ทำให้มีบางคนเกิดอาการรำคาญที่เห็นเธอแทบตลอดเวลาจึงทำให้มีกลุ่มที่แอนตี้เธอขึ้นมาแต่ถ้าจะพูดให้ถูกนั้นเธอก็มีแอนตี้ตั้งแต่ที่เธอถูกเลือกเป็นเซนเตอร์แล้วซึ่งแอนตี้ของเธอก็คือแฟนคลับของเมมเบอร์คนอื่นนั่นเองต่อมาในปี 2009 อาจังก็ได้ออกโฟโต้บุ๊กเล่มแรกของตัวเองที่มีชื่อว่า Hi โดยที่มียอดขายกว่า 10,000 เล่มและในเดือนกรกฎาคมการเลือกตั้งครั้งแรกของ AKB48 ก็มาถึงซึ่งในขณะที่ผู้ประกาศกำลังประกาศอันดับที่ 2ก็ได้มีแอนตี้แฟนตะโกนชื่ออาจังออกมาเหมือนกับว่าไม่อยากให้เธอได้อันดับที่ 1แต่แล้วอันดับ 1ในการเลือกตั้งครั้งแรกของ AKB48 ก็คือมาเอดะอาซึโกะนั่นเองการกล่าวสปีดของเธอนั้นเต็มไปด้วยน้ำตาเธอไม่มีอะไรมากไปกว่าการขอบคุณและขอบคุณแฟนๆทุกคนเธอถามตัวเองตลอดว่าจะสามารถยืนอยู่ตรงจุดๆนี้ได้ไหวหรือไม่แต่อาจังก็ตัดสินใจแล้วว่าเธอจะอุทิศชีวิตให้กับ AKB48 เพื่อตอบแทนทุกคนพวกเธอจะพยายามไปด้วยกันนับแต่บัดนี้โดยที่เพลงในการเลือกตั้งครั้งแรกของ AKB48 ซึ่งเป็นซิงเกิลที่ 13 มีชื่อว่า Iwake Maybeต่อมาในเดือนตุลาคม AKB48 ก็ได้ออกซิงเกิลที่มีชื่อว่า River โดยที่ไมดะอาซึโกะเป็นดับเบิลเซนเตอร์คู่กับทาคาชิมินามิซึ่งซิงเกิล River นี้เป็นครั้งแรกที่ AKB48 ได้อันดับ 1 ของ Oricon Chart ไปครองต่อมาในปี 2010 จุดเริ่มต้นของซีรีส์ยังกี้สุดโด่งดังของ AKB48 มาจิสุกะกาคุเอ็นโดยที่อาจังได้รับบทนำเป็นมาเอดะอาซึโกะนักเรียนที่ย้ายเข้ามาใหม่ในโรงเรียนมาจิโจโรงเรียนยังกี้ที่วันๆไม่ได้เรียนเอาแต่ตีกันโดยที่มีชมรมเครื่องเป่าราปาป้าอยู่จุดสูงสุดของโรงเรียนและในเดือนกรกฎาคมการเลือกตั้งครั้งที่ 2 ของ AKB48 อาจังได้ไปในอันดับที่ 2เธอกล่าวว่าเธอรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นตอนนี้เธอคิดว่าเธอยังคงไม่เหมาะสมกับอันดับ 1ปีที่แล้วที่เธอได้อันดับ 1ไปนั้นเธอคิดว่าตัวเองยังทำหน้าที่ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ไม่ว่ายังไงเธอจะทำหน้าที่ในตำแหน่งที่ตัวเองได้รับให้ดีที่สุดและในซิงเกิลที่ 18 ของ AKB48 ที่มีชื่อว่า Beginner โดยที่อาจังก็เป็นเซนเตอร์ในเพลงนี้ซึ่งนี่เป็นซิงเกิลแรกของ AKB48 ที่ทำยอดขายไปมากกว่า 1 ล้านก๊อปปี้ต่อมาในปี 2011 อาจังได้รับบทนำในเรื่องโมชิโดระภาพยนตร์ไลฟ์แอคชั่นที่ทำมาจากอนิเมะชื่อเดียวกันโดยที่อาจังรับบทเป็นคาวาชิมะมินามิเด็กนักเรียนม.ปลายที่กลายเป็นผู้จัดการทีมเบสบอลแทนที่เพื่อนของเธอที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
โดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มีเพลงประกอบซึ่งเป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของอัดจังที่มีชื่อว่า Flower โดยที่เพลงนี้ได้ไปถึงอันดับหนึ่งใน Oricon Chart ทำให้อัดจังเป็นเมมเบอร์ของ AKB48 คนแรกที่ซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองได้อันดับที่หนึ่งใน Oricon Chart ต่อมาในการเลือกตั้งครั้งที่ 3 ของ AKB48 อัดจังทำได้เธอกลับมาได้ที่1อีกครั้งทันทีที่ประกาศชื่อไมดะซึโกะน้ำตาแห่งความตื้นตันก็ไหลออกมาเธอกล่าวว่าตลอดปีที่ผ่านมาในขณะที่เธอคิดถึงเรื่องต่างๆมากมายแม้ว่าเธอจะได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆทุกคนก็ตามแต่หลายครั้งที่เธอต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวความกดดันต่างๆที่อัดจังได้รับในตลอดปีที่ผ่านมาทำให้เธอกล่าวประโยคนี้ออกมา私のことが嫌いな方もいると思います一つだけお願いがあります私のことは嫌いでも AKB のことは嫌いにならないでくださいซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้อัดจังได้เป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลที่ 22 ที่มีชื่อว่า Flying Get ต่อมาในเดือนกรกฎาคม AKB48 ได้จัดคอนเสิร์ตในโดมครั้งแรกที่เซบุโดมซึ่งการแสดงในเวทีที่ใหญ่มากทำให้เมมเบอร์แต่ละคนต้องสับสนในเส้นทางหลังเวทีจึงทำให้คอนเสิร์ตในวันแรกของพวกเธอทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรและในวันที่ 2 ระหว่างการฝึกซ้อมโดยความเครียดและความเหนื่อยล้าทำให้อาจังมีอาการทรุดตัวลงด้วยภาวะหายใจเร็วเกินไปอย่างไรก็ตามเธออดทนและสามารถกลับมาได้ก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มแต่ไม่ว่ายังไงหลังเวทีก็ยังคงวุ่นวายทำเอาเมมเบอร์ต้องเหนื่อยล้าทุกคนเรียกได้ว่ามันเหมือนกับพื้นที่สงครามชัดๆทำให้อาจังเกิดอาการหายใจเร็วอีกครั้งแต่เธอก็ได้ฝืนร่างกายของตัวเองเพื่อให้ได้ขึ้นแสดงเพลง Flying Get เพลงของการเลือกตั้งที่เธอได้อันดับที่ 1หลังจบเพลงอาการของเธอก็กำเริบขึ้นอีกครั้งทำให้เธอต้องพลาดในส่วนของอังกอร์ในเพลงยังกี้โซแต่ว่าอาจังเธอยังคงต้องการที่จะขึ้นเวทีเธอจึงออกมาแสดงอีกครั้งในเพลงเซอิชุนโตะคิซุนะอิมามะและคอนเสิร์ตในวันนั้นก็จบลงด้วยความประทับใจของทุกคนแม้จะแลกมาด้วยร่างกายที่เหนื่อยล้าก็ตามและในช่วงท้ายปีในงาน Japan Record Award ครั้งที่ 53 รางวัลที่พวกเธอ AKB48 ใฝ่ฝันที่จะได้มันมาเพื่อที่จะได้ถูกยอมรับในฐานะศิลปินมากขึ้นในปีนี้พวกเธอได้เข้าชิงกับเพลง Flying Get ซึ่งพวกเธอก็ทำได้พวกเธอนั้นได้รางวัล Japan Record Award มาครองจนได้ในที่สุดต่อมาในปี 2012 ในงาน Japan Academy Award ครั้งที่ 35 ซึ่งอัดจังก็ได้รับรางวัลนักแสดงยอดนิยมจากเรื่องโมชิโดระและในเดือนมีนาคมในวันสุดท้ายของคอนเสิร์ตที่ไซตามะอารีนาช่วงท้ายของคอนเสิร์ตอัดจังกล่าวว่าการที่เธอนั้นเข้ามา AKB48 นั่นคือการตัดสินใจสำคัญครั้งแรกในชีวิตของเธอดังนั้นในวันนี้ขอให้เธอได้ตัดสินใจครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง私前田敦子は AKB48 を卒業しますไมดะ อาซึโกะประกาศจบการศึกษาท่ามกลางผู้คนจำนวนกว่า 25,000 คนในไซตามะอารีนาในเดือนมิถุนายนอัดจังได้ปล่อยซิงเกิลเดี่ยวลำดับที่ 2 ของตัวเองที่มีชื่อว่าคิมิวะโบคุดะซึ่งเป็นซิงเกิลเดี่ยวลำดับสุดท้ายของเธอในฐานะ AKB48 ต่อมาในเดือนกรกฎาคมอัดจังได้แสดงภาพยนตร์เรื่องคุเอคิเรชะโดยที่เธอรับบทเป็นลูกจ้างในร้านหนังสือที่ชื่อซากุระอิยาสุโกะโดยบทของเธอถือเป็นตัวหลักและกุญแจสำคัญของเรื่องซึ่งอัดจังเธอได้รางวัลจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ถึง 2 รางวัลได้แก่ทามะฟิล์มอวอร์ดครั้งที่ 4 ในสาขานักแสดงดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมและ Japan Film Professional Award ในสาขานักแสดงหญิงยอดเยี่ยม
และในการเลือกตั้งในปีนั้นอาจังเธอได้ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการเลือกตั้งแต่เธอก็ได้ไปปรากฏตัวที่งานเพื่อแสดงความยินดีกับโอชิมะยูโกะที่ได้อันดับที่ 1และในเดือนสิงหาคมคอนเสิร์ตที่โตเกียวโดมหนึ่งในความฝันของ AKB48 ที่เป็นจริงหลังจากผ่านมา 7 ปีและคอนเสิร์ตนี้ยังถือเป็นคอนเสิร์ตจบการศึกษาของอัดจังอีกด้วยส่วนสเตจจบการศึกษาของอัดจังนั้นได้ถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube และ Google Plus อย่างไรก็ตามยังมีผู้คนต้องการไปดูที่เธียเตอร์ทำให้สเตจจบการศึกษาของอัดจังมีคนที่ต้องการตั๋วถึง 229,069 ที่ถือเป็นจำนวนตั๋วที่มากที่สุดนับจากเปิดเธียเตอร์มาตั้งแต่ปี 2005 ต่อมาในปี 2013 AKB48 ได้จัดคอนเสิร์ตฤดูร้อนที่ซัปโปโรโดมโดยที่อัดจังก็ได้เข้าร่วมคอนเสิร์ตนี้ด้วยซึ่งเธอก็ได้ทำการแสดงซิงเกิลเดี่ยวลำดับที่ 3 ของตัวเองในเพลง Time Machine นันเตะอิราไนโดยที่ซิงเกิลนี้ก็ได้ออกวางจำหน่ายในเดือนกันยายนและยังเป็นทีมซองของมินิซีรีส์ไลฟ์แอคชั่นเรื่องยามาดะคุงโตะนานานินโนะมาโจะและในปี 2014 อัดจังได้รับบทนำในภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญในเรื่อง Seven Code โดยเธอรับบทเป็นอากิโกะหญิงสาวที่เดินทางมารัสเซียเพื่อที่จะตามหานักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่งที่เคยเจอที่ญี่ปุ่นซึ่งเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นซิงเกิลเดี่ยวลำดับที่ 4 ของอัดจังโดยที่มีชื่อว่า Seven Codeและในปี 2016 อัดจังก็ได้ออกอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของเธอซึ่งอัลบั้มนี้มีชื่อว่า Selfish และในปัจจุบันนั้นอัดจังเธอก็ได้เป็นนักแสดงตามความฝันที่เธอเคยพูดไว้ในตอนออดิชั่นโดยที่ปี 2018 เธอก็ได้ประกาศแต่งงานกับคาซึจิเรียวนักแสดงและนักพากย์เสียงและในเดือนมีนาคมปี 2019 ทั้งคู่ก็ได้ลูกชายเป็นทายาทในที่สุดตลอดชีวิตที่ผ่านมาของอัดจังเธอยอมรับว่าถ้าเธอไม่ได้มาเป็น AKB ป่านนี้เธอคงเป็นแค่พนักงานในโรงงานแต่ถึงยังไงแม้เธอเข้ามาได้การที่เธอได้รับบทเป็นจุดเด่นของวงหรือเซนเตอร์มันทำให้เธอต้องกดดัน22 จาก 27 เพลงนี่คือจำนวนที่เธอได้เป็นเซนเตอร์เธอต้องอดทนต่อแอนตี้ที่พร้อมทำลายเธอตลอดเวลาแต่สิ่งสำคัญที่สุดของเธอคือความพยายามจากคนที่เริ่มจากศูนย์กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งทางร่างกายและจิตใจและนี่คือผู้ที่ถูกกล่าวว่าเป็นเซนเตอร์ตลอดกาลไมดะ อาซึโกะ